ริ่มกันแล้วนะคะสำหรับสอบสัมภาษณ์นะคะโรงงานสายพานยางนะคะซันรูนะคะอยู่เคียนจางมัวนะคะหงเหมยนะคะวันนี้นะคะมีหนุ่มๆนะคะทั้งหมด45ท่านค่ะณตอนนี้นะคะที่มาสอบสัมภาษณ์กันนะคะนี่ก็นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะให้สอบสัมภาษณ์ผ่านกันเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะหมายเลข1 ถึงหมายเลข5เชิญค่ะ 1 ถึง 4นะคะเริ่มในการ5 คนค่ะ5 คนเริ่มในการสัมภาษณ์แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะคนที่6 ถึงคนที่10นะคะรอคิวต่อไปนะคะสำหรับตอนนี้ที่เหลือก็ยืนรอนะคะทุกคนก็นั่งรอนะคะที่จะไปสัมภาษณ์นะคะ